คุณผู้ฟังท่านใดมีปัญหาที่ว่าทำงานไปตั้งเยอะแต่ก็รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยพอจะทำงานที่สำคัญก็ถูกดึงดูดความสนใจจากสิ่งอื่นได้ง่ายเหลือเกินอยากจะพัฒนาตัวเองแต่การหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านสักเล่มมันมีแรงต้านเยอะเหลือเกินหนังสือเล่มนี้จะแก้ปัญหานี้กับทุกท่านครับ Indistractable หากทุกท่านเข้าใจสิ่งนี้นะครับหากคุณมีงานที่สำคัญคุณจะตั้งใจทำมันจนกลายเป็นมาสเตอร์พีซในชีวิตหากคุณต้องการบริหารเวลาหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่าเวลากับการบริหารเวลาที่มีประสิทธิผลมันเป็นอย่างไรในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Indistractable กันครับในครับในที่นี้มีคุณผู้ฟังท่านใดที่เจอสภาวะที่ว่าทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่างรู้สึกว่ายุ่งไปทั้งวันเลยแต่ก็คิดว่าประสิทธิผลของการทำงานมันก็ไม่ได้เยอะกับความยุ่งที่รู้สึกใครบ้างที่พอจะทำอะไรสักอย่างแบบ deep work ก็รู้สึกว่าวอกแวกอยากจะไปทำอย่างอื่นไปหยิบโทรศัพท์ไปตอบอีเมลไปคุยกับคนอื่นบ้างใครเจอปัญหานั้นอยู่เรียนเชิญครับมาฟังคลิปนี้มานั่งกับผมตรงนี้เลยเพราะนี่เป็นตัวการที่ใหญ่มากที่ทำให้คุณไม่มีความสุขในแต่ละวันความวอกแวกครับคือคุณผู้ฟังครับสิ่งนี้มันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากคุณภาพงานของคุณเป็นตัวกำหนดความก้าวหน้าในชีวิตแล้วคุณจะไม่มีทางสร้างประสิทธิภาพของงานนั้นได้เลยถ้าคุณถูกดึงดูดความสนใจตลอดเวลานี่คือเหตุผลที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาให้ทุกท่านได้เรียนรู้ด้วยกันครับ สภาวะความวอกแวกคือสภาวะที่คุณไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญได้คุณมีใน To Do List แล้วว่าวันนี้จะทำสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยแต่พอเช้าขึ้นมาคุณถ่ายโซเชียลมีเดียแล้วคุณก็ไม่มีสมาธิไปทั้งวันคุณเผลอไปพูดคุยซุบซิบนินทากับเพื่อนแล้วคุณก็ไม่มีสมาธิกลับมาทำงานผมเชื่อว่านี่เป็นอีกปัญหาใหญ่ของทุกคนเลยครับบางครั้งผมเองก็ไม่รอดเหมือนกันมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้ทำไมถึงสำคัญและเป็นเหตุผลอะไรที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟัง และก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์ O2 นะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่น่าประทับใจอย่างยิ่งครับถ้าคุณผู้ฟังมีพลังวิเศษอะไรได้สักอย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านมีมากๆคือการจดจ่อและการควบคุมสมาธิครับมันสำคัญมากในยุคศตวรรษที่21เพราะมันมีสิ่งที่คอยดึงดูดความสนใจคุณตลอดเวลาถ้าไม่เชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาเปิด IG หรือ TikTok ก็ได้แล้วดูว่าสภาวะหลังจากที่คุณถ่าย IG กับ TikTok สัก20วิคุณรู้สึกอย่างไรความรู้สึกของคุณมันจะไม่นิ่งครับคุณจะรู้สึกว่าคุณสูญเสียสมาธิและลองคิดดูเลยครับมีคนเป็นจำนวนหลายล้านคนที่ติดเจ้าเทคโนโลยีนั้นนั่นหมายความว่าสมาธิของมนุษย์ถดถอยลงครับมันคือความจริงเราโฟกัสอะไรได้ยากมากขึ้นคือไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีมันไม่ดีครับเทคโนโลยีการเข้ามาของเขาทำให้เรามีความสะดวกสบายเราเชื่อมต่อกันได้มากขึ้นเราค้นหาข้อมูลได้เร็วมากขึ้นแต่มันก็ต้องแลกมากับการที่1ข้อมูลเยอะจนเขาเรียกว่าแบนด์วิดต์ของเรามันรับไม่ไหวกับ2ด้วยความที่เราได้อะไรปุ๊บอยากได้อะไรก็ได้เลยอยากค้นหาอะไรค้นหาได้เลยมันทำให้เราติดใจความรวดเร็วจนลืมไปว่าความอดทนการรอมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะตอนเด็กๆเราก็เคยถูกสอนว่านักเรียนจะต้องต่อคิวจะต้องรู้จักรอจะต้องให้คนที่มาก่อนได้สิ่งนั้นไปก่อนเราถูกฝึกสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆครับเพียงแค่ว่าตอนโตมันอาจจะถูกฝึกน้อยลงนั่นเองซึ่งผู้เขียนหนังสือท่านนี้ครับคุณเนอร์อีแอลครับเขาบอกว่าหากต้องการจัดการกับความวอกแวกให้อยู่หมัดเราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับความไม่สบายใจความไม่สบายใจในที่แห่งนั้นคืออะไรผมจะท้าให้คุณผู้ฟังนะครับนั่งสมาธิสัก5นาทีแล้วคุณจะรู้สึกว่าความคิดของคุณเดี๋ยวมันจะไปอยากทำอย่างนั้นอีกแล้วเดี๋ยวอยากจะจับโทรศัพท์เดี๋ยวอยากจะไปชงกาแฟเดี๋ยวอยากจะไปเปิดคอมนั่นแหละครับคือสภาวะความไม่สบายใจที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการนั่งสมาธิถึงสำคัญมากในทุกวันนี้ เพราะมันคือช่วงเวลาเดียวที่คุณจะควบคุมไอ้เจ้าสิ่งนั้นได้ ความคิดที่ฟุ้งซ่านครับ ดังนั้นหากคุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะพบว่าการเอาชนะสิ่งล่อใจต่างๆได้ ไม่เพียงช่วยให้คุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จ แต่ยังทำให้คุณออกแบบชีวิตที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ด้วยครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะจัดการปัญหาความวอกแวกเราต้องรู้ก่อนครับว่ามันมายังไงซึ่งคุณผู้ฟังครับ
อันนี้เปิดโลกผมมากผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแท้จริงแล้วเหตุผลที่มนุษย์วอกแวกมันลึกซึ้งมากๆครับเรามาเริ่มตรงนี้กันอะไรคือแรงจูงใจของเราผมจะนำเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับคุณโซอีซานเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนบริหารธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยเยลครับเธอจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและได้ขึ้นเวที TEDx เธอได้เปิดเผยเรื่องราวหนึ่งผมจะเล่าคร่าวๆเธอได้พบกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Strip Smart ซึ่งเป็นอุปกรณ์นับก้าวหรือชื่อสากลก็คือ Pedometer ครับเจ้าอุปกรณ์นับก้าวนี้มันเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ผู้พัฒนาเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเคยเป็นทีมพัฒนาเกมเขาจึงรู้ว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนติดงอมแงมเขาเอาระบบนี้มาใช้ ranking ครับระบบ ranking ก็คือสมมติถ้าคุณผู้ฟังเดินก้าวได้เยอะกว่าเพื่อนๆของคุณที่มีเจ้าเครื่องนั้นคุณจะมีชื่ออยู่บนตารางสูงกว่าเพื่อนของคุณเพราะมนุษย์ชอบแสวงหาความเหนือกว่าครับแล้วผู้พัฒนาเจ้า Strip Smart ก็เอาระบบนั้นมาใช้กับเครื่องตัวนี้ที่นี่แหละครับคุณโซอีซานครับติดงอมแงมเลยครับจากตอนแรกที่เธอใช้เจ้าเครื่องนับก้าวอาจเดินให้ได้วันละ10,000หรือ15,000ไปมาพอเธอเห็นตารางคะแนนเธออยากจะเอาชนะเพื่อนของเธออยากจะเอาชนะคนที่อยู่ในคอมมูนิตี้นั้นเธอก็เลยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินมาเธอเสพติดครับเสพติดขนาดไหนขนาดที่ว่าในช่วงเวลาที่เธออยู่บ้านเฉยๆเธอจะเดินวนไปวนมาและก่อนที่เธอจะเข้านอนพอเธอดูนาฬิกาครับอยู่ดีๆก็มีโปรโมชั่นมาว่าหากคุณสามารถเดินได้เท่านี้คุณจะได้แต้มคูณ2ซึ่งนั่นมันก่อนเธอจะนอนเธอตัดสินใจที่จะเดินขึ้นลงบันไดบ้านของตัวเองครับจนสุดท้ายเวลาก็เลยผ่านไปนั่นคือการเสพติดที่แท้จริงครับและเธอบอกว่ามันคือนรกและมันรู้สึกทรมานมากและเธอเล่าออกมาเลยนะครับว่าการเดินไปมามันไม่ได้จบเพียงเท่านั้น2ชั่วโมงถัดมาจากเที่ยงคืนล่วงมาจนตีสองท่านศาสตราจารย์ของเราก็ยังคงเดินขึ้นเดินลงอยู่ที่บันไดห้องใต้ดินเรากับถูกสิงด้วยบางอย่างทีนี้คุณผู้ฟังคิดว่ามันแปลกไหมครับทำไมมนุษย์เสพติดอะไรได้ง่ายมากเหลือเกินหากมองอย่างผิวเผินครับเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกรณีศึกษามาตรฐานที่แสดงให้เห็นว่าอุปกรณ์นับก้าวที่ดูเหมือนจะเสริมสุขภาพก็กลายเป็นเครื่องล่อใจที่แสนอันตรายได้ไม่ต่างจากโซเชียลมีเดียเลยครับแต่ผมขอย้ำก่อนว่าปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยหากเราได้รู้ถึงความหมกมุ่นอันแปลกประหลาดที่มนุษย์มีต่อสิ่งล่อตาล่อใจหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขหรือไม่มีความทุกข์ตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากเอพิคิวรัสนักปรัชญาชาวกรีกโบราณกล่าวไว้อย่างหนึ่งครับความสุขของมนุษย์นั้นหมายถึงการที่ความรู้สึกทุกข์หรือความไม่สบายใจหายไปครับมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์มักจะเสพติดสิ่งที่ทำให้พวกเขาได้ความสุขระยะสั้นมาเหตุผลที่เราชอบเล่นโซเชียลมีเดียเพราะอะไรเรารู้สึกว่าเราได้เจ้าโดพามีนมาพอเราได้ฮอร์โมนแห่งความสุขคือโดพามีนมันเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขนะครับแต่โดพามีนจะมี2ประเภทก็คือโดพามีนราคาแพงและโดพามีนราคาถูกโดพามีนราคาถูกก็จะเป็นความสุขที่คุณได้มาเลยแต่คุณอาจจะต้องทำลายความสุขในระยะยาวโดยไม่รู้ตัวมนุษย์จะเสพติดสิ่งนั้นเพราะพอผมจะทำอะไรสักอย่างให้ได้โดพามีนราคาถูกมาณช่วงเวลานั้นผมจะไม่พบความทุกข์และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเสพติดครับดังนั้นหนังสือเล่มนี้เขาเขียนออกมาไว้เลยนะครับแรงจูงใจทุกอย่างล้วนมาจากความปรารถนาที่จะหลีกหนีจากความทุกข์หากที่ผ่านมาเราทำอะไรแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นเราจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะกลับไปใช้มันเพื่อหนีจากความรู้สึกอัดอั้นอีกเรื่อยๆยาเสพติดบุหรี่สุราหรืออะไรก็ตามทำไมมนุษย์เสพติดง่ายเพราะมันทำให้เราหลุดออกมาจากความไม่สบายใจได้เดี๋ยวนั้นเลยและถ้าเราไม่รู้ตัวสิ่งนี้เราก็จะเสพติดและสุดท้ายจากความสุขระยะสั้นมันจะกลายเป็นความทุกข์ระยะยาวได้อย่างง่ายดายครับมันคือกลไกของโลกใบนี้อะไรก็ตามที่ทำให้เราหนีจากความทุกข์ได้มีฤทธิ์ทำให้เราเสพติดได้ทั้งนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะห้ามใจตัวเองไม่ได้นะครับหากคุณรู้ว่าอะไรเป็นตัวขับดันให้คุณมีพฤติกรรมต่างๆคุณก็จะเริ่มต้นจัดการกับแรงขับเหล่านั้นได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติเวลาเราเครียดเรามักจะทำอะไรครับเปิดตู้เย็นแล้วก็ไปกินขนมวิธีแก้ต้นตอของมันก็คือเราเครียดเพราะอะไรแล้วทำไมตู้เย็นของเรามันถึงต้องมีแต่ขนมหากเราเครียดแล้วแต่ในตู้เย็นของเรามันมีแต่ขนมมันก็มีแนวโน้มสูงว่าที่เราจะดูแลน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพของตัวเองไม่ได้ต้นเหตุ
ก็จะเป็นทั้งความเครียดและก็สภาพแวดล้อมของคุณจริงๆตัวแปรมันอาจจะมีหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่แล้วมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นคนจัดการหมดเลยครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกเลยตรงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาหาสมดุลครับขอให้จำไว้ว่าการจัดการเวลาคือการจัดการความทุกข์การวอกแวกทำให้เราเสียเวลาเช่นเดียวกับการกระทำทั้งหลายอาการวอกแวกเกิดขึ้นจากการที่เราปรารถนาที่จะหลีกหนีจากความไม่สบายกายและไม่สบายใจครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกท่านน่าจะสรุปได้แล้วก็คือเหตุผลที่มนุษย์มีความวอกแวกเป็นเพราะสมองของเราต้องการที่จะหลีกเลี่ยงความทุกข์บางอย่างครับดังนั้นสังเกตดีๆช่วงไหนที่คุณมีความทุกข์มากๆคุณจะวอกแวกง่ายมากจริงๆครับนี่คือสาเหตุเราเข้าใจแล้วว่าการจัดการจิตใจที่วอกแวกนั้นมีแค่วิธีเดียวคือเราต้องหัดจัดการกับความทุกข์ให้เป็น ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันต่อครับมนุษย์จะมีปัจจัยทางจิตวิทยา4ข้อที่ทำให้ความพึงพอใจในชีวิตเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวครับอันนี้จะเป็นเหตุผล4อย่างที่ทำให้มนุษย์ชอบหาความสุขระยะสั้นมากๆเรามาเริ่มด้วยปัจจัยแรกครับความเบื่อครับความเบื่อหน่ายทุกท่านเชื่อไหมครับว่าระหว่างความเจ็บปวดกับความเบื่อหน่ายมนุษย์เลือกความเจ็บปวดนะครับหากต้องไปเจอกับความเบื่อหน่ายจะมีงานวิจัยหนึ่งครับที่ให้คนเข้ามานั่งในห้องเฉยๆครับและนักวิจัยจะมีเครื่องช็อตไฟฟ้าให้ผู้รับการวิจัยเอาติดตัวไปด้วยเกือบ 70% ครับพอเวลาผ่านไป10นาทีคนที่นั่งเฉยๆเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตตัวเองเล่นครับเพราะอะไรครับเพราะมันเบื่อครับมนุษย์ไม่ชอบความเบื่อสิ่งนี้คุณต้องระวังอย่างยิ่งในยามที่เราเบื่อเรามักจะไปทำอะไรที่มันได้ความสุขระยะสั้นมาเลยและมันมักจะไม่ดีต่อความสำเร็จในระยะยาวจากงานวิจัยเมื่อกี้นะครับเขาได้สรุปผลมาเลยว่าคนชอบทำมากกว่าที่จะนั่งคิดต่อให้ต้องทำสิ่งที่ไม่น่ารื่นรมมากๆพวกเขาก็ยังยอมลงทุนทำมันเพื่อจะได้ไม่ต้องคิดจิตใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝนไม่ชอบอยู่นิ่งๆตามลำพังไม่แปลกเลยครับว่าทำไมเว็บไซต์ชั้นนำในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเว็บซื้อของเว็บซุบซิบหรือเว็บไซต์อะไรก็ตามที่ทำให้มนุษย์สามารถหลบหนีจากความน่าเบื่อหน่ายได้มักจะได้รับความนิยมอันนี้คือปัจจัยที่1ครับความเบื่อปัจจัยที่2คือ negativity bias หรืออคติต่อเหตุการณ์เชิงลบพูดง่ายๆก็คือมนุษย์ชอบข่าวร้ายไม่ใช่ชอบครับถูกดึงดูดด้วยข่าวร้ายได้ง่ายกว่าข่าวดีผู้เขียนวิจัยรายหนึ่งสรุปครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติและแพร่หลายเมื่อเราพูดถึงจิตวิทยามนุษย์ก็คือเรื่องแย่ๆมักให้ผลรุนแรงกว่าเรื่องดีๆการมองโลกในแง่ร้ายเช่นนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ระยะแรกของชีวิตครับทารกเริ่มแสดงถึงอคติเหตุการณ์เชิงลบตั้งแต่อายุเพียง7เดือนแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มที่มนุษย์ชอบอะไรที่มันเป็นข่าวร้ายมันเป็นสัญชาตญาณโดยธรรมชาติเพราะอะไรย้อนกลับไปในสมัยบรรพบุรุษของเราครับคนที่ขี้ระแวงหรือกลัวพยันตรายก็มักจะมีชีวิตยืนยาวกว่าคนที่ใช้คำว่าไม่ระวังอะไรเลยและเราก็เป็นลูกหลานของคนขี้ระแวงเหล่านั้นแหละครับเราเลยได้เจ้า worry detector นั้นมาด้วยตัวจับความกังวลนั่นเองนี่คืออคติที่2เป็นเหตุผลที่เราถูกดึงดูดด้วยเรื่องแย่ๆเรื่องซุบซิบหรือเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลยเราก็เลยวอกแวกไปสนใจมันปัจจัยที่3คือการครุ่นคิดครับมายังไงเจ้าตัวนี้ rumination มนุษย์มีแนวโน้มจะคิดถึงประสบการณ์เลวร้ายวนไปวนมาไม่หยุดหย่อนหากคุณผู้ฟังเคยลองใคร่ครวญอะไรนานๆครับคุณมักจะเผลอไปคิดถึงปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตหรือสิ่งที่คุณกังวลในอนาคตบ่อยมากมนุษย์ชอบคิดอะไรแบบนั้นครับหรือคุณอาจจะคิดถึงอะไรก็ตามที่คุณยังไม่ได้ทำแต่อยากทำคิดวนไปวนมาจนเหมือนจะหยุดคิดไม่ได้ถ้าไม่เชื่อลองนั่งสมาธิดูก็ได้ครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่าการครุ่นคิดสิ่งนี้รวมไปถึงการแอบเปรียบเทียบสถานะปัจจุบันของตัวเองกับคนอื่นด้วยนะครับมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเปรียบเทียบใช่ไหมครับถึงแม้บางครั้งเราก็รู้ว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับความสำเร็จของคนอื่นมันไม่ควรเพราะคุณจะไม่มีความสุขแต่มันก็เป็นปัจจัยตัวนี้แหละครับที่ทำให้คุณเกิดสภาวะวอกแวกการครุ่นคิดต่อไปเรามาถึงปัจจัยตัวที่4ครับเขาบอกเลยว่านี่คือปัจจัยที่ร้ายที่สุดมันคือการปรับตัวให้ด้านชาต่อความสุข
hedonic adaptation ครับหรือก็คือการที่มนุษย์มีแนวโน้มจะกลับมารู้สึกไม่ยินดียินร้ายได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตามยกตัวอย่างนะครับสมมติในอดีตคุณผู้ฟังมีความฝันว่าเนี่ยอยากจะก้าวหน้ามาอยู่ในตำแหน่งงานนี้ทุกท่านเชื่อไหมครับสมมติคุณสมหวังคุณได้เลื่อนตำแหน่งมาอยู่ตำแหน่งนั้นจริงๆผมให้ไม่เกิน2สัปดาห์คุณจะกลับมาด้านชากับสถานะนั้นเลยคุณจะรู้สึกว่าเฉยๆทั้งที่วันแรกที่คุณได้รับตำแหน่งนั้นคุณมีความสุขมากเลยสิ่งนี้เป็นบริบทเดียวกับการที่ได้รถคันใหม่มาจะรู้สึกดีมากๆแต่เวลาผ่านไปคุณจะรู้สึกเฉยๆหรือด้านชาไปกับมันเลยบ้านหลังใหม่แฟนคนใหม่เราปรับตัวให้มันด้านชาได้ง่ายบางทีมันก็เป็นข้อเสียครับข้อดีถามว่ามันมีหรือเปล่าข้อดีก็คือมันทำให้เราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็อยากจะยกระดับชีวิตตัวเองมากขึ้นแต่อะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะมีผลเสียใช่ไหมครับและอีกนัยสำคัญหนึ่งก็คือไอ้เจ้าธรรมชาติตัวนี้แหละครับที่ทำให้มนุษย์ติดกับดักเหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตที่เรานึกว่าจะทำให้เรามีความสุขจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้เราสุขใจจริงๆหรืออย่างน้อยก็ไม่ได้ทำให้เราสุขใจนานสักเท่าไหร่คนที่เคยมีประสบการณ์บุญหล่นทับหรือถูกลอตเตอรี่หมาดๆมักจะบอกว่าสิ่งที่เคยทำให้พวกเขามีความสุขได้กลับไม่เหลือความน่ายินดีอีกต่อไปพวกเขาต้องกลับไปอยู่ในจุดที่มีความพึงพอใจในระดับเดิมไม่ต่างจากที่ผ่านมาเลยครับมีคำกล่าวหนึ่งของคุณเดวิดเมเยอร์สในหนังสือ The Pursuit of Happiness เขาบอกว่าประสบการณ์อันน่าปรารถนาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักอันดูดดื่มการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณความยินดีที่ได้ครอบครองของชิ้นใหม่การได้ตื่นเต้นกับความสำเร็จล้วนแล้วแต่มาและก็ผ่านไปไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับทุกอย่างจะเป็นแบบนั้นไปหมดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทีนี้ผมจะมี disclaimer ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็บอกไว้เช่นกันนะครับจริงๆแล้วปัจจัยทั้ง4ที่พูดมาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแค่ว่าถ้าเราไม่เท่าทันเขาเราก็จะตกหลุมพรางความไม่พอใจส่วนหนึ่งมันเป็นต้นเหตุของความก้าวหน้าแล้วการพัฒนานะครับเพราะถ้าเราพอใจไปเสร็จทุกอย่างเราก็คงไม่อยากจะพัฒนาตัวเองเราก็คงไม่อยากจะสำเร็จมากขึ้นแล้วมนุษย์ก็ไม่วิวัฒนาการพอเราไม่มีวัฒนาการเราก็สูญพันธุ์เท่านั้นเลยครับดังนั้นความไม่พอใจมันยังมีประโยชน์อยู่เราจึงจะต้องควบคุมพลังนี้ให้อยู่มือเท่านั้นเองเราจะต้องปฏิเสธความคิดที่ว่าเราผิดปกติที่ไม่มีความสุขการไม่มีความสุขในบางครั้งเป็นเรื่องปกติครับเพราะถ้าคุณไม่มีความทุกข์เลยคุณก็จะไม่มีความสุขคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะอยู่ไปทำไมเอาล่ะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการแก้กันในบทนี้ครับมองแรงกระตุ้นภายในจากมุมใหม่สาเหตุที่ทำให้คุณไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญตรงหน้าได้มันมาจากแรงกระตุ้นภายในคุณอาจจะยังไม่สามารถควบคุมความรู้สึกหรือความคิดที่ผุดขึ้นในหัวแต่คุณควบคุมได้ว่าจะตอบสนองกับมันอย่างไรครับอันนี้จะเป็นวิธีของบริกเกอร์ที่ใช้ในการยอมรับและการให้สัญญาเพื่อบำบัดผู้ติดบุหรี่และเสนอว่าเราไม่ควรพร่ำบอกตัวเองให้หยุดคิดถึงความอยากหรือความต้องการที่จะกระทำสิ่งต่างๆเราแค่ควรเรียนรู้ว่าจะรับมือมันให้ดีขึ้นได้อย่างไรแทนซึ่งวิธีนี้ยังใช้กับอาการฟุ้งซ่านอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเช่นหากท่านใดชอบเช็คดูโทรศัพท์ทุกครั้งเวลาว่างนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ควรต้องแก้การติดกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือจับจ่ายใช้สอยเกินพอดีใครว่างแล้วชอบช้อปปิ้งแล้วก็รู้สึกว่าซื้อมาทำไมพอของมันเยอะคุณก็รู้สึกว่าโอ้โหเงินที่จับจ่ายไปไม่ได้เกิดคุณค่าอะไรเลยแล้วคุณก็มีความทุกข์แทนที่จะต่อสู้กับความอยากโดยตรงเราต้องเรียนรู้ด้วยวิธีนี้ครับเพื่อรับมือกับความคิดที่เข้ามาแทรกแซงจิตใจเรา4ขั้นตอนต่อไปนี้ช่วยท่านได้ขั้นที่1มองหาความไม่สบายที่ผุดขึ้นมาก่อนที่จิตใจจะวอกแวกเน้นดูแรงกระตุ้นภายในที่เกิดขึ้นผมจะยกตัวอย่างบริบทมาสัก2ข้อนะครับบริบทที่1คุณกำลังอยู่ในความว่างคุณกำลังรู้สึกเบื่อแล้วสักพักหนึ่งคุณก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปลดล็อกแล้วคุณก็ถามตัวเองว่าคุณทำไปทำไมหรือบางครั้งคุณเผลอถ่ายโซเชียลมีเดียยาวเลยแล้วก็เสียเวลาไปวิธีแรกที่ควรต้องแก้ก็คือจับความรู้สึกตอนที่คุณจะไปหยิบโทรศัพท์ให้ได้ครับก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ลองดูว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นในกรณีบริบทที่2คุณติดกินอาหารขยะมากเลย
ก่อนที่คุณจะเดินไปเปิดตู้เย็นหรือเดินไปสั่งซื้อของความรู้สึกก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรก่อนที่คุณจะเดินไปสั่งอาหารเจ้าความรู้สึกนั้นแหละครับคุณจะต้องมองหามันให้เจอซะก่อนจริงๆมันมองได้ครับเพียงแค่คุณจะต้องมีสมาธิอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นเองถ้าคุณหาเจอคุณจะแก้ปัญหาได้หลายอย่างในชีวิตมากต่อไปขั้นที่สองครับสมมติขั้นแรกคุณผู้ฟังเจอแล้วว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นแล้วก่อนที่คุณจะไปทำนิสัยแย่ๆขั้นที่สองก็คือจดบันทึกแรงกระตุ้นที่พบคุณจะมีสองทางเลือกครับหนึ่งคือถ้าชอบเขียนก็จดบันทึกไปเลยว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างนี้ในตอนนี้กับสองคุณคุยกับตัวเองเลยตอนนี้คุณกำลังอยากจับโทรศัพท์คุณมีความอยากที่จะเล่นโทรศัพท์และคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะปลดล็อกมันมาทำไมคุยกับตัวเองครับหรือจะจดก็ได้หรือถ้าคุณอยากกินอาหารขยะตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอยากกินของที่ไม่มีประโยชน์ทั้งที่จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้หิวเลยลองคุยกับตัวเองดูครับสาเหตุจริงๆเป็นแบบนี้ครับการที่คุณได้จดบันทึกมันคือการเอาความคิดที่มันอยู่ข้างในมาตกผลึกผ่านตัวอักษรมันทำให้จิตใต้สำนึกของคุณมองเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนมากขึ้นหรือการคุยกับตัวเองมันคือการที่ตัวคนที่มีสติปัญญากำลังไปบอกตัวคนอีกคนหนึ่งที่สติปัญญาด้อยกว่าแล้วก็บอกว่านายกำลังตัดสินใจทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะเท่านั้นเลยครับมันทำให้คุณได้กลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเองผมจะมีตัวอย่างหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้เขาให้มาสมมติคุณเป็นผู้สังเกตการณ์แล้วคุณเห็นแล้วว่าเนี่ยคุณจะหยิบโทรศัพท์แล้วลองพูดเลยตอนนี้ฉันรู้สึกแน่นอกขึ้นมาและแล้วฉันก็พยายามหันไปหยิบ iPhone หรือ Samsung ของคุณยิ่งเราสังเกตพฤติกรรมตัวเองได้เก่งขึ้นเท่าไหร่เราจะยิ่งจัดการเวลาได้ดีขึ้นเท่านั้นความวิตกกังวลจะหายไปและความคิดก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงหรือถูกแทนที่ด้วยความคิดอื่นครับจริงๆแค่2ขั้นตอนนี้ก็ทรงพลังมากๆและจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาหลายๆอย่างได้ครับขั้นที่3สำรวจสัญญาณความรู้สึกทางร่างกายครับขั้นต่อมาบริกเกอร์แนะนำให้คุณสนใจใคร่รู้ว่าตอนนี้ณเวลานี้ร่างกายของคุณมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างเช่นสมมติคุณเครียดมากๆแล้วเวลาคุณเครียดคุณชอบไปหยิบอาหารขยะหรือหยิบโทรศัพท์มีอะไรในร่างกายคุณบ้างที่มันชอบกระดิกที่มันอยู่ไม่สุขมีนะครับเวลาตัวผมเครียดนิ้วผมชอบกระดิกบางท่านเครียดก็ชอบนั่งสั่นขามีเพียบเลยครับลองสังเกตสัญญาณทางร่างกายคุณดูหรือแม้แต่การรู้สึกแน่นหน้าอกหรือมวนท้องก็เป็นอีกสัญญาณทางกายที่ทุกท่านสามารถสังเกตได้ครับหากคุณสังเกตสัญญาณทางกายได้ความรู้สึกหรือความต้องการมันจะค่อยๆลดลงบริกเกอร์สนับสนุนให้เราหยุดอยู่กับความรู้สึกนั้นสักพักก่อนที่จะลงมือทำอะไรโดยไม่คิดล่วงหน้าครับขั้นที่4ระวังช่วงเปลี่ยนผ่านครับช่วงเปลี่ยนผ่านในที่นี้คืออะไรมันหมายความว่าช่วงต่างๆที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณผู้ฟังลองดูตัวเองว่าคุณเคยทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าเช่นรถติดคุณรู้สึกว่าการจราจรติดนานมากเลยสิ่งที่คุณทำหรือใครหลายๆคนทำก็คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าทำอะไรคุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช้ขณะรอไฟสัญญาณจราจรเปลี่ยนสีแล้วคุณมารู้ตัวทีหลังว่าคุณยังมองจอต่อไปเรื่อยๆแม้รถคุณจะเคลื่อนที่ออกไปแล้วก็ตามหรือคุณเปิดแท็บบนเว็บเบราว์เซอร์แล้วรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องรอมันดาวน์โหลดก็เลยเปิดเพลงไปพลางๆระหว่างรอหรือถ้าเป็นอีกเคสสตั๊ดดี้นึงคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาระหว่างเดินทางไปประชุมอีกห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งแต่คุณก็ยังเลื่อนจอดูต่อไปเรื่อยๆตอนที่มานั่งโต๊ะประชุมแล้วการทำพฤติกรรมแบบนี้มันดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่สิ่งที่อันตรายก็คือหากเราทำพฤติกรรมเหล่านี้บ่อยๆเราก็อาจจะทำสิ่งที่จะเสียใจภายหลังได้เช่นคุณทะเลทลายจนเสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงหรือหนักหน่อยในเคสสตั๊ดดี้แรกคุณเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์สิ่งนี้อันตรายอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์คุณเดินเข้าบ้านมาแล้วคุณเผลอถ่ายโทรศัพท์สักพักหนึ่งภรรยาของคุณหรือสามีของคุณมาคุยกับคุณแต่คุณก็ติดถ่ายโทรศัพท์อยู่ช่วงเวลาเล็กๆเหล่านั้นทำลายความสัมพันธ์มานักต่อนักแล้วนะครับมันคือช่วงที่จะต้องเปลี่ยนผ่านกิจวัตรและเราไม่เท่าทันสิ่งนี้กันสักเท่าไหร่นักเทคนิคที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ให้มาก็คือกฎ10 นาทีครับถ้าคุณอยากจะใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อช่วยให้สงบจิตใจ
ที่คุณนึกว่ามันจะสงบจิตใจได้นะครับในช่วงเวลาที่คุณนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรลองบอกตัวเองว่าเดี๋ยวคุณจะให้ตัวเองเล่นโทรศัพท์แต่ขออีกสัก10 นาทีเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นค่อยเล่นเลยคุณจะรู้สึกว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ผลกับสิ่งที่มีอำนาจล่อใจหลายอย่างมากเช่นการอยากค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตทั้งที่เวลานั้นคุณตั้งใจจะทำงานสำคัญคุณอยากกินสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพเวลาเบื่อๆลองบอกตัวเองดูเดี๋ยวจะให้ไปกินเลยแต่ขออีก10 นาทียังอยากกินอยู่ไปกินได้เลยเทคนิคนี้มันได้ผลมากนะครับ Netflix ก็อีกตัวครับอยากดูอะไรใน Netflix อีกสักตอนลองบอกตัวเองว่าโอ้โหคุณจะต้องเข้านอนแล้วอีก10 นาทีถ้ายังอยากดูเดี๋ยวเปิดดูแต่ระหว่างนี้ขอนอนก่อนเทคนิคนี้ได้ผลมากครับกฎข้อนี้จะทำให้คุณมีเวลาทำสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่าโต้คลื่นความอยากครับเมื่อความอยากเริ่มแผลงฤทธิ์ให้คุณสังเกตสิ่งนี้ร่างกายของคุณจะมีความรู้สึกอย่างไรแล้วโต้คลื่นความรู้สึกนั้นไปเหมือนกับนักโต้คลื่นอย่าไปต่อต้านมันครับคุณไม่ได้ผลักไสมันแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันด้วยวิธีนี้จะช่วยให้คุณรับมือกับความรู้สึกต่างๆได้จนกว่ามันจะจางหายไปต่อไปเราจะมาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับคุณผู้ฟังจะเป็นส่วนที่ทำให้คุณหลุดออกจากความวอกแวกได้ความวอกแวกทำให้คุณใช้เวลาไม่เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลคุณรู้สึกมีความทุกข์เพราะคุณยุ่งแต่ผลลัพธ์มันกลับถดถอยตรงกันข้ามมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเรียกกันว่า prioritize ครับการจัดลำดับความสำคัญหลังจากนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังมาจัดลำดับความสำคัญชีวิตของตัวเองกันหากคุณทำสิ่งนี้ได้คุณจะหลุดพ้นจากความวอกแวกมหาศาลครับคุณอาจจะเจอปัญหาบ้างแต่คุณจะเจอปัญหาน้อยกว่าการไม่มีการจัดลำดับความสำคัญผมจะมีแผนภาพหนึ่งให้ทุกท่านลองจินตนาการวงกลม3วงครับวงที่1เป็นวงเล็กมีชื่อว่าตัวคุณเองวงกลมวงที่2ใหญ่กว่าวงกลมวงแรกมีชื่อว่าความสัมพันธ์และวงกลมวงที่3มีชื่อว่างานครับ3แง่มุมนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญตามลำดับเราจะเริ่มจากวงกลมวงในสุดครับตัวคุณเองคุณคือศูนย์กลางของชีวิตทั้ง3แง่มุมเวลาเป็นสิ่งของล้ำค่ามันต้องการการดูแลรักษาคุณไม่ควรพลาดนัดกับหัวหน้าฉันใดคุณก็ไม่ควรหนีนัดหมายสำหรับตัวคุณเองทั้งนั้นดังนั้นครับ1 สัปดาห์คุณรู้หรือยังว่าคุณจะทำอะไรคือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ผมมักจะถามคนใกล้ตัวนะครับมันเป็นภาพสะท้อนความสำเร็จของคนมากๆสิ่งนั้นคือ to do list ครับผมจะถามเลยว่าคุณมี to do list หรือเปล่า to do list ของคุณได้เขียนหรือยังว่าสัปดาห์นี้คุณจะทำอะไรบ้างหากคุณมี to do list เป็นรายสัปดาห์คุณจะใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิผลครับและความสำเร็จขึ้นอยู่กับการใช้เวลาของคุณเริ่มต้นที่ถามตัวเองก่อนว่าคุณมีเป้าหมายอะไรบ้างแล้วคุณจะต้องมีกิจวัตรอะไรต่อวันบ้างเพื่อที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้นในแต่ละวันแล้วลิสต์ออกมาเป็น7วันครับเป็นรายสัปดาห์เหตุผลจริงๆที่ทำไมผมแนะนำให้ทำ to do list เป็นรายสัปดาห์เป็นเพราะหากคุณทำ to do list เป็นรายวันคุณจะมองไม่เห็นภาพใหญ่ครับคุณจะมองเห็นแต่ภาพเล็กและมันเล็กเกินไปแต่ถ้าคุณทำ to do list เป็นรายสัปดาห์คุณจะสามารถเอาสิ่งสำคัญในแต่ละวันมาเชื่อมโยงกันได้ว่าวันนี้ทำสิ่งสำคัญนี้ไปแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีอีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่คุณจะทำถ้าคุณทำเป็นรายสัปดาห์คุณจะมองเห็นภาพใหญ่ในชีวิตของตัวเองมากขึ้นครับดังนั้นสิ่งสำคัญของคุณมีอะไรบ้างมันจะหนีไม่พ้นสิ่งเหล่านี้ครับการออกกำลังกายนอนการกินอาหารเพื่อสุขภาพการใช้เวลาอ่านหนังสือหรือฟังหนังสือเสียงส่วนใหญ่มันจะเป็นการลงทุนเพื่อตัวเองที่มันควรจะไปอยู่ใน to do list ของท่านนะครับบางคนอาจให้ความสำคัญกับการนั่งสมาธิบางท่านนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงนะครับซึ่งน่านับถืออย่างยิ่งการเข้าถึงพลังทางจิตวิญญาณการพิจารณาชีวิตสิ่งนี้แหละครับคุณไม่ควรพลาดเลยมันคือนัดหมายสำหรับตัวคุณเองผมจะย้ำตรงนี้นะครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ดีมากการดูแลตัวเองเป็นแก่นของทุกแง่มุมในชีวิตเพราะอีก2แง่มุมอย่างความสัมพันธ์และงานก็ต้องพึ่งพาสุขภาพกายใจของท่านเช่นกันหากท่านไม่ดูแลตัวเองให้ดีความสัมพันธ์ต่างๆมันก็จะไม่ดีงานของคุณประสิทธิผลก็จะออกมาไม่ดีดังนั้นตัวคุณเองนั่นแหละครับเรียกว่าเป็นทรัพยากรที่เป็นขุมพลังส่งผลต่อด้านอื่นๆมหาศาลทีนี้ผมจะ
aggressive นิดนึงนะครับหรือดุดันนิดนึงผมไม่สนว่าทุกท่านจะยุ่งแค่ไหนผมไม่สนว่าทุกท่านจะมีงานอะไรกองอยู่ตรงหน้าผมไม่สนว่าท่านจะมีนัดหมายอะไรบ้างโยนมันทิ้งให้หมดก่อนครับมาเริ่มตรงนี้ก่อนข้อที่1จัดเวลาให้ตัวเองก่อนตัวคุณเป็นศูนย์กลางของชีวิตทั้ง3ด้านดังนั้นกิจวัตรในการลงทุนเพื่อตัวเองสำคัญที่สุดจัดเวลาเหล่านั้นให้ตัวเองก่อนยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นของผมส่วนตัวเลยในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตีห้าจนถึง8โมงจะไม่มีใครสามารถติดต่อผมได้คือถ้าจะติดต่อผมต้องมาหน้าบ้านผมแล้วกดกริ่งเท่านั้นครับไม่มีใครติดต่อผมได้ทั้งสิ้นและผมจะไม่ให้ใครติดต่อด้วยและในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับในช่วงเวลาเช้าผมจะใช้เวลาไปกับการออกกำลังกายกลับมานั่งสมาธิแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะทำงานไม่พอครับหลังจาก8โมงถึงเที่ยงจะไม่มีใครสามารถโทรหาผมได้ตอนเวลานั้นผมอยู่ออฟฟิศนะครับคนที่ร่วมงานกับผมจะสามารถคุยกับผมได้แต่โทรศัพท์ของผมจะไม่เปิดเพราะผมต้องการทำงาน deep work ครับอย่างที่ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ไม่มีใครสามารถโทรติดต่อผมได้ครับหลายครั้งผมก็โดนคนใกล้ตัวด่าครับมีโทรศัพท์แล้วติดต่อไม่ได้แต่มันจำเป็นครับเพราะไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีได้เลยนี่คือต้นแบบละกันครับอยากให้คุณผู้ฟังลองเอาไปเป็นตัวอย่างจัดเวลาให้ตัวท่านเองก่อนหรือถ้าทำไม่ได้จริงๆอย่างน้อยช่วงเวลาตีห้าหรือช่วงเช้าตีห้าถึง8โมงก่อนที่จะเข้างานขอได้ไหมครับอย่าให้ใครติดต่อคุณได้พัฒนาตัวเองในช่วงเวลานั้นข้อที่2ให้เวลาทำสิ่งที่คุณบอกว่าจะทำจริงๆครับแน่นอนครับพอคุณมีแผนคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองทำด้วยครับอย่าเพิ่งเขียนอย่างเดียวเพราะถ้าเขียนแต่ไม่ทำผลลัพธ์มันก็ไม่เกิดเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วการกระทำเชื่อถือได้มากกว่าผลลัพธ์หากคุณอยากมีชีวิตในแบบที่ต้องการคุณควรจะต้องแน่ใจว่าได้ให้ความสำคัญกับการจัดสรรเวลาให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตตามค่านิยมที่ยึดถือนี่คือวงกลมวงเล็กครับตัวคุณเองผมจะจบวงกลมวงนี้ไปเรามาต่อกันที่วงกลมวงที่2ความสัมพันธ์ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่คนคนหนึ่งจะต้องจัดเวลาความสัมพันธ์สำหรับคนสำคัญครับครอบครัวมิตรสหายเป็นคนที่ท่านจะได้แสดงออกถึงค่านิยมด้านความสัมพันธ์ความซื่อสัตย์ภักดีและความรับผิดชอบพวกเขาต้องการคุณครับแล้วคุณก็ต้องการพวกเขาด้วยจึงชัดเจนว่าคนเหล่านี้สำคัญเกินกว่าจะเป็นแค่ผู้ได้รับส่วนแบ่งจากเวลางานของคุณคือต้องยอมรับว่าหลายคนบางครั้งก็ผมเองด้วยเอางานสำคัญกว่าความสัมพันธ์คือมันเป็นเรื่องที่ตอบได้ยากมากแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ส่งผลกับความสุขมากที่สุดคือความสัมพันธ์ครับเวลาทำงานจริงๆคุณไม่ได้เครียดกับงานสักเท่าไหร่แต่คุณเครียดกับคนในที่ทำงานคุณมีความสุขกับคนในที่ทำงานด้วยเท่านั้นเองหรือถ้าท่านใดมีบุตรหรือมีลูกแล้วนะครับหลายท่านจะเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ในวันที่ลูกเริ่มโตเพราะหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าหนึ่งในค่านิยมที่สำคัญที่สุดของการเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็คือการมีส่วนร่วมในชีวิตลูกๆให้มากที่สุดก่อนที่เขาจะเติบโตเพราะเมื่อเขาเติบโตเขาก็จะมีวิถีของตัวเองและเมื่อถึงเวลานั้นคุณจะมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ใช้เวลากับพวกเขาถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงจุดนั้นเพราะผมยังไม่ได้มีลูกแต่ก็เชื่อว่านี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ปกครองหลายท่านมาบอกให้ผมฟังพอลูกๆเขาโตขึ้นเขารู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถใช้เวลากับครอบครัวในยามที่พวกเขาต้องการผมเลยจะถามคุณผู้ฟังว่าในชีวิตของท่านมีใครที่ท่านอยากดูแลและรักไหมครับผมเชื่อว่ามีทุกคนถ้ามีคนที่ท่านรักมากที่สุดไม่ควรต้องรู้สึกดีใจที่ได้แค่เวลาเหลือๆของท่านมาใช้ทุกคนควรจะได้ประโยชน์จากการจัดสรรเวลาของท่านจงให้ความสำคัญกับพวกเขาเสียตั้งแต่วันนี้อย่าให้มิตรภาพเหล่านั้นต้องจางหายไปเอาละครับผมได้พูดถึงวงกลมวงที่2ไปแล้วเรามาพูดถึงวงกลมวงที่3กันแล้วก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของชีวิตเพราะเราใช้เวลาส่วนใหญ่กับชีวิตไปกับงานใช่ไหมครับวงกลมวงนี้ครับทำความเข้าใจกับการทำงานแบบไม่วอกแวกครับชีวิตการทำงานไม่ต่างอะไรกับด้านอื่นๆครับเราต้องจัดสรรเวลาให้กับเขาด้วยเมื่อเป็นเรื่องของการทำงานแล้วความเป็นมืออาชีพจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกคาดหวังคุณอาจจะไม่ได้มีตัวเลือกสักเท่าไหร่เพราะปกติเวลาที่เราตื่นอยู่เกือบทั้งหมดก็ถูกใช้ไปกับสิ่งนี้มากกว่าด้านอื่นๆ
แต่คุณแค่ต้องตรวจดูให้แน่ใจว่าช่วงเวลาที่คุณใช้ไปกับงานสอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองหรือเปล่าผมจะตีว่าคุณผู้ฟังมีเป้าหมายชีวิตไปหมดแล้วงานที่คุณทำอยู่สอดคล้องกับปณิธานนั้นหรือไม่หากใช่คุณได้สร้างผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้หรือยังหรือคุณทำงานแบบขอไปทีหรือเช้าชามเย็นชามนั่นเองหากเป็นแบบนั้นคุณจะไม่มีความสุขครับถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยการทำงานเช้าชามเย็นชามแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณทำงานโดยปรารถนาว่าคุณจะสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ดีที่สุดให้กับคนที่สนับสนุนองค์กรหรือธุรกิจของคุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากทำงานแต่คุณกำลังสร้างสิ่งที่มันมีคุณค่าแล้วคุณจะไม่รู้สึกเบื่อเลยครับคุณจะรู้สึกสนุกกับงานการตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกสนุกว่าจะได้ทำงานที่ตัวเองอยากทำมันคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะสร้างให้กับตัวเองได้แหละครับและหากพูดถึงเรื่องของการทำงานมันจะมีคำหนึ่งที่ชื่อว่า productive หรือ productivity ความมีประสิทธิภาพความมีประสิทธิภาพในการทำงานกับความยุ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันครับ ถ้าคุณยุ่งผลลัพธ์มันอาจจะน้อยก็ได้แต่ถ้าคุณมีประสิทธิภาพผลลัพธ์จะเยอะเสมอดังนั้นหากอยากรู้ว่าตัวเองมีประสิทธิภาพในการทำงานหรือไม่ดู2 อย่างครับ 1. ผลลัพธ์ที่คุณสร้างจากการทำงานนั้นมีเยอะแค่ไหนในแต่ละวันกับ 2. ความรู้สึกของคุณเมื่อทำงานจบในวันนั้นรู้สึกอย่างไรหากคุณเป็นคนมีประสิทธิภาพสูงคุณจะรู้สึกดีกับการทำงานเสร็จแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่มีประสิทธิภาพคุณจะรู้สึกโคตรยุ่งเลยคุณจะรู้สึกไม่มีความสุขครับเท่านั้นเลยครับดูตรงนี้ได้เลยแล้วก็ผลลัพธ์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูได้ดังนั้นเวลาการจัดสรรเวลาในการทำงานของเรามันแตกต่างกันครับบางท่านอาจจะทำงานช่วงเวลาหนึ่งอีกคนก็จะทำงานช่วงเวลาหนึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดหากคุณต้องการเป็นคนอยู่เหนือความวอกแวกคุณจำเป็นต้องวางแผนล่วงหน้าและทำตารางเวลารายสัปดาห์เหมือนที่ผมบอกไปในตอนแรกครับคุณจะต้องตอบให้ได้ว่าใน1 วันนั้นที่คุณจะเริ่มทำงานไหนสำคัญสุดและผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มันไม่ใช่การเช็คอีเมลหรือตอบแชทแน่ๆคุณมีงานสำคัญที่ต้องทำเสมอครับจัดเวลาให้สอดคล้องและทำให้คนอื่นรับรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่คุณจะ deep work หากติดต่อคุณไม่ได้ขอให้เข้าใจว่าคุณกำลังสร้างผลงานที่ดีที่สุดที่เป็น masterpiece ของคุณอยู่ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ไม่มีใครด่าคุณหรอกครับหัวหน้าทุกคนต้องการทำให้คุณสร้างผลงานที่ดีอยู่แล้วและอย่าลืมนะครับถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้คุณก็จะมีความสุขนั่นเองอันนี้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมแล้วกันครับเป็นส่วนสุดท้ายแล้วที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังคือวัฒนธรรมองค์กรของ The Library Learn เองมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราให้ความสำคัญกับ Deep Work มากๆจริงๆช่วงนี้ก็ให้อยู่ครับผู้ร่วมงานคนไหนที่ต้องการจะ Deep Work หรือทำงานแบบดำดิ่งไปเลยปิดเครื่องไปได้เลยครับเพียงแค่พิมพ์บอกเท่านั้นเองจะได้รู้ว่าอ๋อจะไป Deep Work ผมเองก็ทำแบบนั้นเช่นกันแล้วก็ยังมีอีกนโยบายหนึ่งก็คือเราจะไม่ประชุมช่วงเช้าเราจะไปประชุมช่วงบ่ายเพราะสิ่งที่ลูกค้าหรือทุกท่านต้องการมากที่สุดก็คือผลงานที่ยอดเยี่ยมและการที่เราจะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้เราก็ควรจะให้สภาพแวดล้อมของผู้ร่วมงานได้ดำดิ่งไปกับงานนั้นมากที่สุดและทุกท่านเชื่อไหมครับพอใช้กลยุทธ์นี้ทุกคนพึงพอใจกับงานมากๆครับและผลงานก็ดีมากด้วยการสื่อสารมันอาจจะน้อยลงครับแต่ผลงานกลับเยอะขึ้นความสุขในการทำงานเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลจากการ deep work มันทรงพลังมากครับการมีช่วงเวลาที่ทำให้มนุษย์ไม่วอกแวกได้จดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าลองเอาแผนนี้ไปใช้ครับหากทุกท่านเป็นคนทำงานรับเงินเดือนทำงานประจำหรือเป็นนักธุรกิจเอาแผนนี้ไปใช้มันจะส่งผลอย่างยิ่งต่อคุณภาพงานของท่านนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Indistractable ที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังนะครับมีความเป็นวิทยาศาสตร์พอสมควรและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ของ The Library Learn ครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จคัมภีร์การพัฒนาตัวเองและก็ตำราทางจิตวิทยาซึ่งบางศาสตร์ผมก็อาจจะไม่สามารถเอามาพูดในที่สาธารณะได้มันเป็นจิตวิทยาที่อยู่ในชั้นลึกมากครับผมเลยขออนุญาตนำไปทำไว้ใน Premium Content นะครับหากทุกท่านต้องการเรียนรู้กับ Premium Content ของเราครับสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างและในวันนี้ครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกัน
ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขออำลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ